สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเจนเราเอซิงแล้วก็วันนี้เราจะมาพูดกันถึงว่าเรามาเรียนที่ญี่ปุ่นเป็นเวลา1 ปีครึ่งเรามายังไงบ้างโรงเรียนที่เราเรียนอยู่เนี่ยคือโรงเรียนอะไรแล้วก็ที่โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรบ้างก็ไปดูกันเลยก็มาเริ่มกันที่เรามาได้ยังไงนะก็คือเราทำการหาข้อมูลเองทั้งหมดเลยว่าการที่เราจะมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเราจะต้องแบบยื่นเองไหมหรือว่ามาผ่านเอเจนซี่ดีแต่ว่าสำหรับญี่ปุ่นเนี่ยเราคิดว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเราแทบไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราผ่านเอเจนซี่น่าจะดีกว่าสำหรับเอเจนซี่ที่เราเลือกนะก็คือ Jet Education คืออันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ว่าเราทำการเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เป็นเอเจนซี่แรกๆที่ขึ้นมาเลยเราก็เลยลองอ่านรายละเอียดดูในเว็บไซต์ที่เนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเราก็ลองดูว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราอยากเรียนภาษาญี่ปุ่นที่โตเกียวความจริงแล้วเพื่อนสนิทเนี่ยอยู่โอซาก้าแต่ว่าเราคิดว่าไหนๆมาเรียนแล้วเนี่ยอย่างแรกเนี่ยเราไม่มีพื้นฐานมาเราอาจจะลองเริ่มจากสำเนียงที่เป็นสำเนียงพื้นฐานก่อนก็คือที่โตเกียวนะพอเราเลือกได้แล้วใช่ไหมว่าเราอยากมาเรียนที่โตเกียวเนี่ยแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาว่าที่โตเกียวเนี่ยมีโรงเรียนอะไรบ้างแล้วก็คิดว่าความต้องการของเราเนี่ยมันคืออะไรเราควรจะเลือกโรงเรียนให้เหมาะกับความต้องการของเราเช่นเราอยากเรียนต่อปริญญาโทไหมหรือว่าเราอยากเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าเราอยากหางานที่นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนที่เลือกแต่โรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นในการเรียนการสอนแล้วก็มีการซัพพอร์ตในด้านนั้นๆที่แตกต่างกันส่วนสาเหตุที่เราเลือกเรียนที่นี่นะทุกคนก็คือที่ถักโชกุเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนหญิงเนี่ยเขาก็จะมีหอสำหรับนักศึกษาต่างชาติหญิงซึ่งก็คือนักเรียนที่มาแลกเปลี่ยนหรือว่านักเรียนที่มาเรียนภาษากับทางโรงเรียนภาษาของเขาหรือว่านักเรียนมหาวิทยาลัยของเขาที่เป็นนักเรียนต่างชาติก็จะอยู่ด้วยกันที่หอนี้นะทุกคนซึ่งหอเนี้ยมันเดินแค่10 นาทีก็ถึงตัวโรงเรียนแล้วก็ค่อนข้างมีค่าเช่าหอที่ถูกแล้วก็เราคิดว่ามันปลอดภัยด้วยก็เลยเป็น1 choice ในการเลือกที่นี่แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือที่โรงเรียนเนี้ยเราดูแล้วว่าด้วยความที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสที่เราได้สัมผัสกับคนญี่ปุ่นจะได้พูดภาษาเป็นไวขึ้นอาจจะไม่ได้มีแค่คนต่างชาติอย่างเดียวซึ่งพอเข้ามาเรียนเนี่ยในทุกๆวันพฤหัสก็จะมีคาบที่ชื่อว่าคาบซิมินานะทุกคนคาบเนี้ยมันก็คือคาบที่จะมีนักศึกษาที่เป็นอาสาสมัครจากทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้ามานั่งเรียนกับเราในคลาสแล้วก็เหมือนทำกิจกรรมด้วยกันแล้วก็เหมือนกับบอกว่าโรงเรียนจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเป็นคาบที่อาจารย์จะได้สื่อสารพบปะกับเราแล้วก็ถ้าชั่วโมงนั้นเนี่ยไม่มีอะไรที่ต้องสื่อสารเยอะมากเป็นพิเศษเราก็จะได้เล่นเกมได้ทำกิจกรรมหรือว่าได้พูดคุยกับนักเรียนนักศึกษามหาวิทยาลัยคนญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าคนต่างชาติที่ภาษาญี่ปุ่นเก่งมากๆเนี่ยที่เขามาช่วยดูแลเราในคาบอีกทีนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนค่าเทอมเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีราคาที่ถูกกว่าที่อื่นด้วยสำหรับทักโชกุใช่ไหมทุกคนเขาก็จะมีโรงเรียนภาษาข้างในที่ชื่อว่าเบกกะซึ่งเบกกะเนี่ยมันจะเป็นตัวตึกแยกออกจากตัวมหาวิทยาลัยอีกทีนึงแต่ว่าเดินแค่ประมาณ5 นาทีอะไรอย่างนี้ก็สามารถไปถึงตัวมหาวิทยาลัยได้แล้วนะแล้วก็เราเนี่ยสามารถเข้าไปใช้ facility ต่างๆในมหาวิทยาลัยเช่นห้องสมุดหรือว่าจะเข้าไปใช้โรงอาหารหรือว่าไปใช้อะไรในมหาวิทยาลัยก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยมีบัตรนักเรียนที่เหมือนกับบัตรนักเรียนของทางมหาวิทยาลัยเลยก็แค่โชว์บัตรนี้เราก็จะสามารถใช้พวกห้องสมุดยืมหนังสือหรือว่าจะไปทานข้าวที่โรงอาหารแล้วก็ยังถ้าช่วงนั้นมีการจัดส่วนลดเราก็จะได้ส่วนลดด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนคือที่เนี่ยเมื่อเทียบกับโรงเรียนภาษาอื่นๆแล้วเนี่ยเราคิดว่าอาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการเรียนต่อมากกว่าโดยเฉพาะคนที่อยากเรียนต่อที่นี่หรือว่าทักโชกุยูนิเวอร์ซิตี้นะเขาก็สามารถมีระบบซุยเซนที่เหมือนกับถ้าเราทำผ่านเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้มีการสอบมีการสัมภาษณ์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนต่อไม่ว่าจะเป็นป.ตรีหรือว่าป.โทที่ทักโชกุได้ส่วนเราเนี่ยมีเป้าหมายว่าเราอยากลองมาหางานที่นี่ดูมันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เรามากในตรงนี้แต่ว่าเขาก็จะมีคาบที่เป็นคาบแคเรียร์นะทุกคนก็คืออาจารย์เนี่ยจะมาสอนเราเหมือนกับว่าเขียนเรซูเม่ยังไงสัมภาษณ์เตรียมสัมภาษณ์ยังไงหรือว่าแบบช่วยกันในการหางานว่าต้องไปเว็บไซต์ไหนต้องสมัครยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีอาจารย์มาช่วยดูแลเราให้เหมือนเป็นโค้ชอยู่ใกล้ๆเราแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับโรงเรียนอื่นแล้วเนี่ยโรงเรียนที่เขาเน้นทางด้านหางานโดยเฉพาะเนี่ยเขาก็อาจจะมีการเชิญบริษัทเข้ามาพูดเป็นแบบเซซูเมไกด์ที่
โรงเรียนเลยว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่ซัพพอร์ตทางด้านนี้โดยเฉพาะแบบเยอะอะไรเงี้ยซึ่งก็อาจจะแบบแล้วแต่ว่าเราเนี่ยมีความต้องการอะไรแล้วก็เลือกโรงเรียนให้เหมาะกับความต้องการของเราต่อมานะทุกคนก็คือพอเราเนี่ยเลือกโรงเรียนได้แล้วเราก็ทำการบอกกับทางเอเจนซี่ว่าเราเนี่ยสนใจโรงเรียนนี้แล้วก็ส่วนเรื่องการดำเนินงานเอกสารทั้งหมดเนี่ยทางเอเจนซี่เนี่ยก็จะเป็นคนทำให้เราทั้งหมดเลยพอเราเข้ามาที่ญี่ปุ่นเนี่ยทางเอเจนซี่เนี่ยเขาก็ช่วยติดต่อรถตู้ให้ซึ่งรถตู้เนี่ยก็จะรับเราแล้วก็น้องๆอีก2คนที่มาด้วยกันเนี่ยจากสนามบินมาส่งที่หอพอถึงที่หอแล้วเนี่ยเราก็ทำการเข้าหอให้เรียบร้อยแล้วก็ได้รับกุญแจห้องแล้วก็เขาก็จะอธิบายว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาแยกขยะกันยังไงกฎในหอเป็นยังไงเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้เพราะว่าเรามีกันหลากหลายชาติเนาะสำหรับโรงเรียนของเรานะก็คือวันที่เราเข้ามาเนี่ยคนอื่นเขาสอบจัดวัดระดับกันเสร็จไปหมดแล้วเพราะว่าเราได้ COE มาค่อนข้างที่จะช้าทำให้เราเนี่ยต้องมาสอบแยกอีกทีนึงเราก็ทำการสอบแบบพวกฮิรากานะคาตาคานะคันจิก็แกมมาต่างๆเนาะพอเราสอบพวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ชั้นไหนสำหรับเราเนี่ยก็คือมันที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นชั้นตั้งแต่อิจิกุมิก็คือเลเวล1ไปจนถึงเลเวล6ก็คือโรกุมินะทุกคนก็คือสำหรับเลเวล1เนี่ยคือเลเวลที่เป็นเบสิกพื้นฐานที่สุดเริ่มเรียนตั้งแต่ I U A O อะไรอย่างนี้แล้วก็ไปจนถึงชั้นที่6ก็คือโรกุมิก็คือเป็นเลเวลที่สูงที่สุดแบบมุ่งเน้นเพื่อสอบ N1 หรือว่าแบบเตรียมเข้ามหาวิทยาลัยอะไรอย่างนี้ไปเลยก็จะ Advance ขึ้นก็สำหรับเราตอนแรกที่เรามาเราก็สอบได้ซังกุมิหรือว่าเลเวล3ซึ่งก็คืออยู่กลางๆแต่ด้วยความที่เราคันจิเนี่ยอ่อนมากเพราะว่าเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองมาตลอดแล้วคือไม่เคยฝึกคัดคันจิไม่รู้ว่าคันจิเขียนลำดับเส้นยังไงอ่านคันจิไม่ค่อยแข็งอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยให้เราเรียนเหมือนเป็นวิชารวมเนี่ยกับเพื่อนๆในห้อง3แล้วก็ส่วนพวกวิชาคันจิเนี่ยก็แยกไปเรียนกับห้องเลเวล1เลเวล2อีกทีนึงซึ่งเวลาคลาสเรียนทุกคนที่เนี่ยเขาก็จะแบ่งอาจจะค่อนข้างต่างจากโรงเรียนอื่นก็คือเขาจะเรียนเหมือนเรียนเต็มวันเลยก็คือเรียนช่วงเช้าตั้งแต่ 9:20 ไปจนถึงบ่าย 3:30 ซึ่งเป็นช่วงบ่ายแล้วก็อาจจะมีคนเลือกวิชาเสริมในช่วงเย็นอีกทีนึงก็คือเรียนไปจนถึง 5:30 ได้เลยช่วงเช้าเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็น2คาบซึ่งคาบแรกเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเรียนพวกวิชารวมก็คือเหมือนกับเป็นหนังสือมาเล่มนึงซึ่งตอนที่เราอยู่เลเวล3เนี่ยเราก็เรียนเล่มนี้เนี่ยเราก็จะเรียนทั้งแบบอ่านบทความในเล่มแล้วก็เรียนทั้งตัวแกรมมาแล้วก็เรียนทั้งตัวคำศัพท์ก็คือเป็นวิชาโซโกหรือว่าวิชาแบบรวมทุกอย่างเลยเรียนให้ครบทุกด้านอย่างเงี้ยก็จะเป็นคาบแรกของจันทร์พุธศุกร์แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะแบ่งเป็นวิชาอื่นๆเช่นวิชาการฟังเพื่อเตรียมสอบ JLPT หรือว่าวิชาการฟังเพื่อแบบเป็นการฟังที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบไม่ได้มุ่งเน้นการทำข้อสอบแต่เน้นแบบเข้าใจฟังเพื่อให้เข้าใจใช้ในชีวิตประจำวันได้อะไรอย่างนี้หรือว่าพวกวิชาสนทนาก็มีวิชาการเขียนเรียงความซึ่งวิชานี้ทุกคนจะโอ๊ยไม่อยากเรียนเลยแต่ว่ามันช่วยทำให้เราพัฒนาพวกแกรมมาแล้วก็คำศัพท์ได้เยอะมากจริงๆนะแล้วก็มีเป็นพวกวิชาการอ่านอะไรอย่างนี้ก็จะมีหลากหลายวิชาส่วนคาบบ่ายเนี่ยจะเป็นวิชาที่เขาไม่ได้บังคับให้เราเรียนตามเลเวลแต่ว่ามันจะเป็นวิชาที่เราเป็นวิชาเลือกเองเช่นเราสนใจที่จะหางานเราก็สามารถเลือกวิชาแคเรียร์ซึ่งเขาช่วยซัพพอร์ตเราในด้านการหางานได้หรือว่าเป็นสนใจต่อเป็นเรียนต่อกับถักโชคุก็จะมีวิชาที่เป็นเตรียมตัวเราทางด้านนี้หรือว่าเป็นวิชาอื่นๆเช่นแบบbusiness Japanese ก็คือเหมือนสอนกับภาษาญี่ปุ่นที่เป็นภาษาสุภาพภาษาที่ใช้ในธุรกิจการทำงานอะไรอย่างนี้ก็มีเราก็สามารถเลือกตามความสนใจของเราได้เลยสรุปก็คือช่วงเช้าเนี่ยจะได้เรียนกับเพื่อนๆในคลาสเดียวกันแล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นวิชาเลือกตามความสนใจของเราต่อไปนะก็คือกิจกรรมของที่โรงเรียนสำหรับทักโชคุเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมที่เราจะเที่ยวด้วยกันเทอมละครั้งกับเพื่อนๆเช่นอย่างตอนที่เราเข้ามาที่ซังโกมิเนี่ยเราก็ได้ไปเที่ยวที่โยโกฮาม่ากับเพื่อนๆนะเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรอแล้วก็มีพวกโรลเลอร์โคสเตอร์มีอะไรอย่างนี้ด้วยตอนนั้นเพิ่งเข้ามาแรกๆก็รู้สึกว่าชอบซังโกมิมากแล้วก็สนิทกับเพื่อนๆในคลาสตอนไปเที่ยวด้วยกันก็คือแบบแฮปปี้มีความสุขมากแล้วก็เทอมถัดมาเนี่ยเราได้ไปเที่ยวโคราคุเอนที่เป็นสวนสนุกที่โคราคุเอนก็
ก็สนุกมากๆเหมือนกันได้เล่นเครื่องเล่นหลายๆอย่างซึ่งเราก็ค่อนข้างเป็นคนกลัวความสูงอะไรอย่างนี้ก็แต่วันนั้นที่เราไปเครื่องเล่นที่มันสูงแล้วก็ตกลงมาจากตึกอะเขาเหมือนแบบเสียต้องซ่อมพอดีก็เลยไม่ได้เล่นก็ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นแทนซึ่งเราก็แอบโล่งใจเทอมสุดท้ายเนี่ยก็คือเราไปเที่ยวค้างคืนที่นิโกะอันนี้ก็คือไปค้างคืนกับทางโรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆทุกคนไปด้วยก็คือสนุกมากพอแบบตกคืนก็กินขนมด้วยกันเล่นเกมด้วยกันมีตีปิงปองมีคาราโอเกะมีออนเซ็นมีหลายๆอย่างก็แบบเป็นประสบการณ์ที่สนุกมากแล้วก็ได้ไปค้างคืนกับเพื่อนด้วยเหมือนได้เฮฮาปาร์ตี้กันจนดึกดื่นอะไรเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่รู้สึกว่าทำให้เราสนิทกับเพื่อนๆมากขึ้นต่อมาก็คือเป็นกิจกรรมเรียกว่ากิจกรรมนะคือเรื่องทุนสำหรับเรื่องทุนเนี่ยที่เนี่ยเขาก็จะมีทุนให้ด้วยนะทุกคนอัดก็จะมีทุนหลากหลายรูปแบบซึ่งทุนที่เราสมัครไปเนี่ยคือเป็นทุนที่ได้รับแค่ครั้งเดียวก็คือวิธีกระบวนการของเขาอะเราไม่แน่ใจว่าเขาตัดสินจากอะไรบ้างนะแต่เท่าที่กระบวนการที่เรารู้เนี่ยก็คือเหมือนกับจะมีการสอบที่โรงเรียนนะครั้งหนึ่งที่เป็นการสอบจัดลำดับว่าเราเนี่ยเป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโรงเรียนอะไรอย่างนี้ซึ่งเราได้คะแนนที่ดีในส่วนนี้เนี่ยก็จะอาจจะมีส่วนในการพิจารณาทุนด้วยแล้วก็มีการสัมภาษณ์ว่าทำไมเราถึงอยากได้ทุนนี้เราได้ทุนแล้วเราจะเอาไปทำอะไรหรือว่าสัมภาษณ์คำถามอื่นๆอีกมากมายนะทุกคนโอเคทุกคนแบตกล้องก็ได้ตุยเย่ไปแล้วเราจะมาต่อกันนะก็จะมี2ส่วนนี้ที่เป็นส่วนหลักๆแต่ว่าเราคิดว่านอกจากนั้นอาจารย์คงพิจารณาจากหลายๆปัจจัยเพิ่มด้วยเช่นพฤติกรรมในโรงเรียนเป็นยังไงเกรดเป็นยังไงหรือว่าเราเอาทุนเพื่อไปใช้ทำอะไรอะไรเงี้ยเขาคงจะพิจารณาหลายส่วนประกอบกันสำหรับทุนตัวนี้นะเราก็ได้รับทุนตัวนี้มาซึ่งก็ช่วยในชีวิตประจำวันของเราได้ช่วยเรื่องพวกค่าหอค่ากินค่าอยู่อะไรอย่างนี้ไปได้ส่วนหนึ่งเนาะต่อมาคือกิจกรรมอื่นๆในโรงเรียนนะทุกคนเช่นถ้าเป็นวันธนบัตรเขาก็จะมีให้เราเหมือนเขียนว่าเราขอพรแล้วก็ไปแขวนที่ต้นไม้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นโบเนนไกเหมือนกิจกรรมแบบสิ้นปีแล้วทุกคนก็มาร้องเพลงมาอะไรกันซึ่งตอนนั้นเราไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าเราติดโควิดอีกกิจกรรมหนึ่งนะทุกคนก็คือ Speed Contest ซึ่งกิจกรรมนี้คือการประกวดสุนทรพจน์ก็คืออาจารย์เนี่ยเขาก็จะเลือกให้เด็กเนี่ยที่เป็นตัวแทนแต่ละห้องเนี่ยตัวห้องละ2คนมาพูดสปีดในหัวข้อที่เราสนใจด้วยกันซึ่งหัวข้อสปีดเนี่ยเราสามารถเลือกเองได้เลยว่าเราอยากจะพูดเกี่ยวกับอะไรเราก็ไปพูดสปีดแล้วก็ได้ประมาณรางวัลที่2มาแล้วก็พี่คนไทยคนนึงเขาก็ได้รางวัลที่1มาก็คือเป็น Thai Power นะทุกคนก็คือเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้ฝึกความกล้าแล้วก็ฝึกภาษาญี่ปุ่นแล้วก็ในระหว่างการฝึกซ้อมเนี่ยอาจารย์เขาจะคอยประกบอาจารย์วิชาสนทนาของเราเขาก็จะคอยประกบแล้วก็ช่วยฝึกการออกเสียงให้เราช่วยบอกว่าลองใส่ท่าทางแบบนี้ดีไหมหรือว่าแบบตรงเนี้ยพูดให้เว้นวรรคอย่างนี้นะคนฟังเขาจะได้เข้าใจมากขึ้นซึ่งทำให้เราได้ฝึกทักษะการพูดการออกเสียงความกล้าแสดงออกแล้วก็ทำให้แบบเป็นหนึ่งในความทรงจำที่ดีของเราด้วยสำหรับที่โรงเรียนทักโชคุเนี่ยมีหลายชาติมากๆไม่ว่าจะเป็นเกาหลีพม่าไทยจีนไต้หวันแล้วก็มีมองโกเลียอินโดนีเซียเวียดนามทำให้เราได้เพื่อนใหม่หลายๆชาติมากๆแล้วก็เรารู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยเพื่อนๆทุกคนก็คือเป็นกันเองอยู่แล้วรู้สึกอบอุ่นอาจารย์ก็คอยซัพพอร์ตสนับสนุนตลอดเวลาไม่ว่าใครจะสนใจไปต่อมหาวิทยาลัยอื่นหรือว่าอยากเข้าทักโชคุเองหรือว่าใครจะหางานหรือว่ามีเส้นทางชีวิตยังไงเนี่ยเราสามารถไปปรึกษาขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ได้ตลอดเวลาอาจารย์ก็พร้อมที่จะซัพพอร์ตแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอดเวลาสรุปโดยรวมแล้วก็คือ1 ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะประทับใจแล้วก็ทั้งนี้เราคิดว่าแล้วแต่ว่าทุกคนมีจุดมุ่งหมายยังไงในญี่ปุ่นเลือกโรงเรียนที่ตอบโจทย์กับจุดมุ่งหมายของเราน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วก็สำหรับเรารู้สึกว่าก็ดีใจแล้วที่ได้เลือกเรียนที่นี่แล้วก็ได้เจอเพื่อนดีๆได้เพื่อนดีๆมากมายแล้วก็ได้เพื่อนคนจีนเยอะมากๆนี้เราน่าจะมีแพชชั่นหรือว่าแบบมีความสนใจในการเรียนภาษาจีนมากขึ้นแต่ว่าก็รอให้หลายๆอย่างในชีวิตมาลงตัวก่อนแล้วมีเวลาว่างก็น่าจะแบบใครมีหนังสือภาษาจีนหรือว่ามีวิธีการเรียนอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะบ๊ายบาย